Hey, wake up. Hey, wake up. Sound resumed. ว่าไงจังไอ้หลุยอะไอ้หลุยอะ Hey, wake up. User was moved to your channel. ไอ้หลุยไปไหนวะนอนแล้วพี่ไอ้หนูเนี่ยมายัง User joined your channel. หลุยโซเลสไอ้หลุยอะไอ้หลุยอะเฮ้ยไอ้หลุยนอนแล้วไอ้ซันมีโปรป่ะไม่มีพี่มันมีไม่ต้องเล่นโอ้มันโดนแบนโคตรไวอ่ะพี่มารีเอาเอสอะเอาอีพี่โปรนะครับพี่ถ้ามีโปรได้เล่นโอ้ได้เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงผมมือไวอยู่แล้วอะไรพี่จัดผมเพิ่งขับรถมาถึงเอาหลอดไว้ข้างล่างดีกว่าปะเมื่อวานผมเห็นพี่ขี่แซด800กูไม่ได้ขี่เลยมึงตอแหลละอาบน้ำมาหอมๆชื่นใจโอ้ยพกมาเลยนักหนาพี่จังตั้นอะอะไรบุ๊กดีครับ FC ไม่มาเรียขอบคุณครับโอ้โหดึกๆเนี่ยโยกังเล่นอยู่กับหมีนะครับดีครับพี่ FC มาลี ครับผมลองนี่เหรอเยอะกังเล่นกับหมีตรงหลังผมเงียบก่อนนะเว้ยขอเล่นไม่สมาธิก่อนครับถ้าความกล้าคงเล่นไม่ได้หรอกครับไอ้ควายสมองมันคิดบ้างมั้งล่ะครับสัตว์แต่อยาด่าเนาะไอหมาเย็ดแม่จริงอะพวกมึงอะที่มาของเขาว่าหมาเย็ดแม่ไม่พ้นพวกมึงจริงจ้องแต่จะด่ากันเล่นกันแล้วโอ้กูก็มีคลิปไลฟ์เยอะครับมึงบอกแล้วถ้ามึงทักไปหายหลุยดิบอกว่าพี่มารีเรียกเฮ้ยพี่เฮ้ยกดพี่แหม่มกะห พี่ รี่ จังอะไปกดยศมันงอน อยู่ริมตลิ่งมาลีเดินผ่านมาเห็นเลยจับเหยียดหีดังตับแม่มึงเอาไปเย็ดกันในลูกกะหรี่เนี่ยโดเนทมาด่านะเพื่ออะไรอะครับเพื่ออะไรกูถามดิเพื่ออะไรความสุขความทุกข์อะไรหรืออะไรปรินิพพานเหรอไอ้หน้าหีตีนี่เย็ดแม่พี่จังอะไปแกล้งมันเงียบก่อนดิซันพรุ่งนี้กูได้เสื้อหรอกูใส่เสื้อให้ดูแตกสวยสวยพี่สวยสวย โหดเกินอุ้ยโอ้โหยิงห่างไกลอะพี่มารีอะ
User disconnected from your channel. ขายหูฟังอ๋อขายครับ ซื้อมาอยู่ที่ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับจะไม่ได้แล้วแต่ขายอยู่ 4,500 สนใจติดต่อได้ครับพร้อมลายเซ็นไงมันแพงเพราะลายเซ็นมีลายเซ็นครับผมแพงเพราะลายเซ็นไม่ใช่ครับเฮ้ยเชี่ยยังกูยังสะดุ้งอีกเนาะมึงอะชวนกูคุยควายกูเลยหลงเลยแล้วปืนที่อะไรมันปืนในที่นี่มันหนักเหรอวะเอาที่หนึ่งโชว์เด็กกันไปหน่อยดิไอ้เหี้ยกูอยู่นอกวงเลยอะไปเอารถก่อนพี่มารีทำไม5,000ส่งถึงที่ไหมครับมึงมีตังค์ถึง 5,000 ยังไงครับก่อนจะมาเม้นอะ5,000 หรือ5 บาทอะลูกอีดอกคนจริงเขามาเม้นในเฟซละเอาแล้วโอนมาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมึงก็โดเนทขึ้นเนี่ย 4,500กูส่งถึงที่เลยอย่ามาซุยขี้คุยขี้ฟันหัดแปรงฟันซะบ้างนะกินข้าวเสร็จอะเดี๋ยวพวกพริกพวกอะไรติดฟันยิ้มมามีแบงค์ 100ติดฟันอีกกับแบงค์ 20โอ้ยเฮียต้องร้อน139 องศาฟาเรนไฮต์ครับตอนนี้เฮ้ยได้ยินเสียงคนวะเล่นกันอยู่ตรงนั้นให้มันอยู่นอกวงไปก่อนมึงก็ไปซื้อเองสิครับ 3,000 ไอ้ควายมึงก็ไปซื้อเองดิครับไปซื้อเองเลยโดนของปลอมไม่มีลิขสิทธิ์ก็สวยไปอ่ะใส่หูฟังอ่ะของปลอมประมาณเหมือนจีนแดงอ่ะอันนี้ผมอยู่ในเมืองไทยครับผมซื้อที่เมืองไทยนะครับผมฟังรุ่นนี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้ซื้อที่ประเทศจีนของจีนแดงอะไรประมาณนั้นเล่นกันอยู่บนบ้านเลยพวกเพื่อนโอ้โหโดนโอ๊ยกูโดนโอ๊ยอ้าวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่นไอ้นายไอ้น้องเดี๋ยวได้เล่นกันมึงอยู่ในกลางวงล้อมแล้วรถเดี๋ยวกูได้รถก่อนเดี๋ยวได้เล่นกูบอกเลยกูลงไปกูกาดอ่ะเย็ดแม่บอกแล้วเดี๋ยวได้เล่นกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วกูอิ่มไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่หรอกอย่าหาว่าแบบกางงั้นอย่างนี้ก็ดูเอาแล้วกันเหมาะที่จะเป็นที่หนึ่งของวงการมากครับไฮซันว่ากูเหมาะปะ โอ้โหดเกินพี่ ได้เดี๋ยวได้เล่นในตัวเมื่อกี้เดี๋ยวได้เล่นกับกู User joined your channel. เฮ้ยใครตดไว้เฮีย เมื่อวานที่กลิ่งไม่นั่นคอมมึงหรือกลิ่งหีแม่มึงไม่ แท็กซี่วันนี้อยากเล่นแบบจริงจัง Hey, wake up. เอ้ยมึงแบนไอ้เฮียบูดิแม่งเล่นไม่รู้เรื่องรู้รุ่นไหนเฮียนะ
กระแทกให้หีพังสัญญา มึงไปกระ เวทีไหน เบอร์เบอร์ กระแทกให้หีพัง มึงไปกระแทกหีแม่มึงเองอะปะก็จะเป็นโดเนทมาด่าเหมือนเท่อะเหมือนเท่อะครับไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยด่าพ่อแม่น่ะแต่คนไทยเนาะเดี๋ยวว่าแหละกูตดพ่อมึงอะกูว่าตดไรควายคนดูหน้าหีโง่จริงครับพวกมึงเนี่ย มีหน้าหีลูกกะหรี่อีหนัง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  แม่มึงอะลูกกะหรี่แม่มึงอะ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 ไอ้ควายคนโดเนทแม่มึงอะแม่มึงตาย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 ตัวตลกพ่อมึงอะแม่มึงอะไอ้ควายเล่นแข่งกูปะล่ะเดี๋ยวไอ้นั่นได้เล่นกับกูเดี๋ยวไอ้นั่นคือรู้เขามันจะขอบเขตแล้วเอ้ยเชี่ยนั่นเว้ยขับอยู่เว้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยนั่นได้เล่นกับกูบอกเลยขับไป3 ชายแดนด้วยก็ลองดูสนามไหมล่ะไม่เสียหายหรอกเฮ้ยมาแล้ว มาลีหน้าหีลูกหีหนังหน้าหอยเกิดมาจากเส้นหมอยไอเหี้ยห้อยหน้าหี โหไอสัตว์เป็นกรเลยแม่มึงอะหน้าหีลูกกะลี วายพ่อแม่คงจะภูมิใจนะมีลูกอย่างมึงอะโหศพโคตรเยอะตรงนั้น สวยแม่สวย สวยแม่มึงอะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนมึงเห็นโกลไรเดอร์ป่ะเนี่ยกูเหมือนโกลไรเดอร์ป่ะจัดจ้านในย่านเนี้ยมึงยิงเฮียอะไรยิงพื้นหรอมึงดูโกลไรเดอร์หยุดก่อนในลูกรักพักรถก่อนเดี๋ยวเจอกันและย้ายใหญ่หมดแล้วด้วยเอ้าโป้เหรอกูเป็นไรเนี่ยเอ้ยแอดมินแกล้งเฮียอะไรกูอีกเนี่ยเฮ้ยดูดิเอ้าเฮ้ยกูเจอ1 ตัวไว้พอดีเลยเดินอยู่นั่นดีเหมือนกันเว้ยเดี๋ยวได้เล่นนะกูไอ้สัตว์เดี๋ยวได้เล่นนะกูเชื่อแอดมินแม่งเสือกแกล้งกูไอ้เหี้ยสวนกูอีกเอาโดนยิงจากกี่นาฬิกาเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไม่ไล่แล้วอย่างเงี้ยอยู่ไม่ไล่ไปแล้วกูยูฮูเอารถตีลังกาไอ้เหี้ยว้ากดหาแม่มึงเหรอดิสไลท์อ่ะให้ลูกกะหรี่กดหาแม่มึงเหรอเฮ้ยแบนไอ้บัวออกดิมึงตดหาพ่อมึงเหรอในสตรีมอ่ะ User in your channel was kicked from เชี่ย the มึงแม่ง server. เล่นแบบว่าไม่เกรงใจกูเลยนะมึงเห็นหัวกูอยู่ปะไอ้บูมึงคิดว่ากูเป็นหัวแคร์มึงอยู่ปะตอนเนี้ยไอ้เฮียมองกูไม่เป็นหัวแคร์เลยนะไอ้สัตว์
ยัดแม่มองกูไม่เป็นหัวแคนเลยเวนคิดจะตดก็ตดไงเฮียแรงลมครับผม35องศาเซลเซียสเอ้าเชี่ยเอ้ยเจอยาพอดีน่าจะมียาใหญ่นะตดพ่อมึงอะกูไม่ได้ตดไอ้ควายฟังเสียงดิสวัสดีครับคนดู3,245,735กดถูกใจครับผมกดถูกใจครับ อย่ารอเฮียครับผมแคมป์ก่อนเพราะว่าวงบีบมาตรงนี้เว้ยสบายแฮ เหลย14 คนพี่ กูเจอคนแล้วคนหนึ่งแตก สวยพี่สวยหมดเกินผมว่าพี่ได้ที่ 1ว่ะพี่มารี ไอ้เฮียเดินมาโง่โดนกูยิงดิไอ้สัตว์ถ้าแบบไม่มีโปรนะ ได้อยู่แล้วกดถูกใจดิครับกดถูกใจหน่อยครับกดถูกใจหน่อยครับยูเซอร์กดถูกใจหน่อยกดถูกใจหน่อยครับกดถูกใจหน่อยครับเพราะว่าหนึ่งถูกใจเท่ากับ1 บาทเงินจริงนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับกดตอนนี้เลยก็ได้ครับยิ่งดีครับผมอยากให้ทุกคนกดถูกใจครับเฮ้ยไก่เดินเว้ยไก่เดินกูเจอไก่ตอกไก่หลงต๊อก ไก่แตก ไอสัตว์เป็นไง User was moved โห to ด your เกิน channel. ดูดิพี่ยิงกี่เม็ดขนาดพี่มารี ไอสัตว์เจอกูยิงไก่ตอก ระยะ500 เมตร ต้องดูแรงลมเป็นไอ้เฮียร้องกูยิงบอลให้ไก่เลยพี่เงี้ย สวยงาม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 สวย แตกหกโอ้วัตฟักสะพายมาตฟักเกอร์สะพายมาตฟักเกอร์ ที่ 1แน่ อยู่แล้ว สตรีมเมอร์ทั้งหล่อทั้งโหด หล่อด้วยโหดด้วยเดะ เอาพี่ กูจะไม่น้อยหน้าไว้คมเกินถ้าดิสไลค์เงินคูณ2พ่อมึงอะไปให้พ่อมึงอะกดดิส User was kicked out of your channel. เดี๋ยวไก่ก็วิ่ง User มา left your channel. หมอกบีบมาตรงนี้หน่อยหมอกบีบมาตรงนี้นะไอ้สัตว์เหลือ8 คนเว้ยไม่มึงก็กูไอ้ค่ายมวยไปข้างหนึ่งฮ่าฮ่า อะไรวะโปรโหลดไม่ได้ กูเจอไก่อีกตัวหนึ่งเว้ยไอ้กูยิงไก่ตัวนี้ไม่แตกว่ะไก่เจ็บน้องไก่เจ็บ เอาพี่สวยแม่งซิกแซก User joined your channel. แตกโอ้โหไอ้เหี้ยก็จะแตกไอ้สัตว์ล่อกูไปสัก ไก่ซิกแซก User was ไอ้ moved to เหี้ your ยแม่ง channel. ยิงมึงดูกูยิงข้ามเข่านะไอ้สัตว์ 800 เมตร โอ้โห6 คมเกินไอ้เหี้ยมึงดูดิผม เหี้ยร้องบอด อะไรกันร้องแต่พอกูยิงได้ก็หาว่ากูยิงบอดไอ้เหี้ยพอแบบยังไงอะคนดูแม่งก็โง่เนี่ยตามกันอะไอ้ควาย ดูไม่เป็น ไอ้เหี้ยกูยิงคมก็บอกอย่างนั้นอย่างนี้กูก็งงไอ้เหี้ย
บอดบ้านพ่อมึงอ่ะมันจะมาเล่น ของเยอะแน่นอนอ่ะบ้างนั้นอ่ะกูโดนดูไก่งวงเดินมาก่อนอะไรก็แล้วแต่มึงอะครับบอดก็บอดครับ โอ้แม็กพี่มารีเหลือน้อยละ พี่ไหวไม่ต้องห่วงหรอก User joined your channel. แม็กหนึ่งพี่ยิงไป3-4 เม็ดอะ3-4 ตัว หมดก็ ถ้าระยะใกล้ๆอะเหลือ6แล้วเว้ย ไว้ วงบีบมา ไอ้นก วงบีบมาหน้าแล้วกินน้ำก่อนเอาละไอ้เหี้ยน่าจะมี หก ยา คน เฮ้ยเฮ้ยกูแตกโอ้มันเอาไอ้บาเลนยิงกูนัดเดียวโอ้ไอ้เหี้ย โอ้ละไม่ใช่ละ คุยกระสุนแม่งอัดมาด้วยอะไรวะโอ้แม่งวิ่งโอ้โหไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย ตู้โตพี่ คุยปืนก็ยังโกงกันอีกน้อยแอดมินอู้ ตู้โตครับพี่ สู้พ่อกูแตกไอ้เหี้ย โอ้เกือบได้ที่หนึ่งแล้ว คุยไม่เหลืออยู่4 คนยัดแม่กูเปิดมันก่อนด้วยเมื่อกี้โอ้ไอ้เหี้ยแทนที่ปืนใหม่จะแรงกว่าปืนเก่าเฮ้ยมึงเงียบก่อนดิไอ้บูโอ้ยัดแม่แทนที่ปืนใหม่จะแรงกว่าปืนเก่าไอ้ควายเหี้ย ให้พี่ผมโหลดฟ้าผ่าไปพี่ หัวร้อนเลยไอ้เหี้ยควายกูสาทำเกมมึงดูดิกูยิงกี่ตัวแล้วอ่ะคุย 756 อันนี้มันลงมาจากรถเลงกูยิงโอ้โหเม็ดเดียว ผมว่าไม่ใช่นะ340 องศาเซลเซียสกระโดดซ้ายหันขวาเล็งแล้วยิง 17 นาฬิกา83ยิงเพื่อวางผล คุยแม่งเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วพี่ กูก็ว่าไม่ใช่เหมือนกันอะ GM แม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ แม่ง คุ โผ ย ล่มาชิแก้วตายเลย เอ้าโปรทำคอมค้าง จะให้ เนี่ย กูรุ่นเขาใครทำพี่กูเนี่ยกูดูถ้ากูรุ่นที่อยู่บ้านแม่งมันไม่มีลมหายใจแน่นอน ครับเออนี่ เหี้ยแม่งดูแม่งเล่นดิไอ้ที่นี่ต่อยกูเฉยไอ้ที่นี่ต่อยกูเฉย หน้าหีลูกกะหรี่อีแหม่ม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  เด้อ เว้ยลงกันไหนจะเจอบาเลตไว้เฮียลงตรงไหนจะเจอบาเลตวะแม่แม่มึงไอ้ควาย แอร์ดรอปพี่มันมาแถวแอร์ดรอปมาแต่แอร์ดรอป แล้วไอ้นั่นเป็นเฮียอะไรนะมึงจะเอากูไหมบูเดี๋ยวกูแบนนะ อ้าวจะไปมั้งนี่เราทำกันแล้วหรอ ไอ้เฮีย นิ่งเลยนิ่ง พี่วันนี้ผมออกห้าง แล้วแต่แม่งตายซะอีกควายจะได้หมดโลกไป พี่ผมออกห้างแค่พร้อมไป FC พี่มาลีครับเก่งสมเป็นที่หนึ่งของวงการเกมทุกเกมจริงๆครับ ขอบคุณครับ พี่กูสร้างไอเวร เอาเฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไร พี่แหม่
กูเล่นเกม ตายหา โอ้ย สุดหล่อชนตายหาสาธุหม่ำ ขอให้แม่มึงก็ตายลูกอีดอกตายหาตายโหงกันเด้อยัดแม่ยัดแม่คนโดนเนตมาเอาตายเองซะอีกควายยัดแม่พวกแบบไม่มี ให้มันตายใน สั่งสอนน่ะ สามารถคารา เฮ้ยพี่เฮ้ยแล้วมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร พูดไปแล้ว มึงเป็นที่อะไรบู อกหักพี่ เออเอางี้พี่ช่วยอย่างหนึ่งมึงไปหามีดมาเล่มหนึ่งมึงแทงตรงหัวใจมึงถ้าหัวใจมึงยิ่งเจ็บแสดงว่ามึงยิ่งแทงเข้าไปลึกมึงเชื่อกูเรื่องแค่นี้กูเคยทำมาก่อนแทงเข้าไปตรงหัวใจนะ เอามีดอะไรพี่ มีดเหี้ยอะไรก็แทงไปเลยโอ้ยยัดแม่งเอ้ยกูจะแตกอยู่แล้วไอ้เหี้ยบูมึงเงียบก่อนดิเอ้าเฮ้ยบูกูจะแตกโอ้ยฮึบไปแล้วกูขึ้นป่าลงห้วยแล้วบ้านหลังนี้แม่งอยู่ไม่ไล่ไอ้เหี้ยปืนยังไม่มีเลยเอ้ยกูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงนักหนาวะฮะมึงตอบกูดิกูให้ตบปากแม่ง300 ทีเหี้ย มันอกหักพี่ มาอกหักเหี้ยอะไรตรงกูตองกูบอกเอาร้องไม่หยุดเอาพี่ผมทำใจไม่ได้พี่ อะไรนะ ที่มันบอกมันจะตายแล้วมันแข่งเล่นแรงของพลัง FCE แหม่มครับ FC แม่มึงอะ FC หีแม่มึงอะครับเอ้ยมึงเป็นมึงเป็นอะไรให้โบ มันแทงตัวเองพี่ เออเป็นยังไงเรื่องถ่ายพี่ดูดิมึงแทงตัวเองเป็นไงบ้างแทงเข้าไปในหัวใจเลยไม่เป็นไรหรอกเก็บไม่เกี่ยวโอ้โหอะไรระเบิดวะขี่มะนาวรุดระเบิดลง พี่บอกแล้วผมไม่ตาย อะไรนะ ผมไม่ตาย อะไรนะ ผม เฮ้ยเงียบก่อนดิพี่ผมไม่ตาย ผมแทงทะลุเลย โอ้โหมึงไปตายใช่ควายโง่ปะแม่งเอาเทียบไปดิไอ้เหี้ยแม่งจะตายแหละตายแหละสมควรแหละไอ้ควายมึงโง่ไง User in your channel was banned from the server. เย็ดแม่สะอุกสะอื้นอยู่นั่นเนี่ยเย็ดแม่เอ้ยเป็น หน้าฝั่งตัวปังก็เก็บ1,200 ทีนะ สะอื้นอยู่นั่นเนี่ยให้พ่อมึงมารักษาไหมล่ะแม่ด่าแม่งไงดีเนี่ยไอ้เหี้ยกูเบื่อนะเว้ยลูกแคนอย่างเงี้ย
สำออยไอ้เหี้ยเมียทิ้งขนาดเมียกูทิ้งคนเก่าที่เลิกกันไปอะกูยังไม่เห็นอะไรเลยกูอย่าบอกจะไปก็ไปกูไม่ได้ซีไงมัน พี่มารีแข็งแกร่งไง เออ ไอ้บูมันอ่อนแอ ผู้หญิงคนเดียวไอ้เหี้ยมึงมีตังค์สักอย่างอะกลัวไอ้เหี้ยอะไรวะ ใช่พี่มารีจะมีแฟนตอนไหนก็ได้อะแต่ไอ้บูมันหน้าตาไม่ดีเหมันพี่ไงมันเลยแบบหาแฟนยาก ขอให้อีแหม่มมีชู้อี ถ้ามันได้ครึ่งหนึ่งพี่นะแบบ 200เขายัง ถ้ามันได้แค่ครึ่งหนึ่งพี่อะมัน เออ เครดิตนี้ว่าสาวๆก็มาหามันละ แม่มึงอะขายหีลูกอีดอกไอ้เหี้ยสำลีดนะเว้ยเหมือนหล่ออีซัดโอ้โหอีดอกเหมือนมึงสวยเหมือนกันอะเผื่อๆกูหล่อกว่าผัวมึงด้วยรวยกว่าผัวมึงด้วย คันหีนี่หรือไง คันหีก็เดินไปบอกเขาไงแบบเดินไปแบบค่ำๆมืดๆนะแต่ขอหน้าตาสวยๆด้วยนะหนังหน้ามึงอะอีดอก คือผมไม่อยากจะด่าผู้หญิงหรอกแต่ว่าอีเทียนี่มันด่าผมไงคันมากเอาพวกสากกระเบือไม่งั้นก็โดนให้เขาลงแขกไปจะได้หายคันหาวแท้ๆมึงไม่พิมพ์เขาก็ไม่ว่าไม่ว่าคือว่ามึงเป็นผู้หญิงอะมึงไม่ต้องสาวบ้านหรอกเอาเป็ดโปราดหีอะแน่หอมหน่อยโอ้น่ะประตูกูโหมึงดูดิ User was moved to your channel. หาวจริงๆมึงไม่เม้นเขาก็ไม่มีใครว่ามึงหรอกครับ ผู้หญิงอะที่มึงเอารูปขึ้นอะของมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ย พูดถูกใจว่าพี่มารีผมรักพี่อะ เด็ดแม่สงสัยคันยิกเสื้อน่ารักจังครับซื้อมาตัว1,500ครับ อ่านแชทสนุกกว่ามึงเฮ้ยไอ้บูเฮ้ยถ้าไอ้บูมาอีกครั้งนะกูด่ากูไปคนเดียวกูปิดไมค์ด้วยเย็ดแม่มาร้องไห้หาพ่อให้กูฟังกูเป็นพ่อมันเหรอคงช่วยมันได้อยู่มั้งไอ้เหี้ย User left your channel. คนแม่งกำลังวอไอ้เหี้ย ก็มาก่อกวนเขาไปทั่วไอ้บูโอ้โห เจ็ดแม่แรงลม300เฮ้ยอีก30 เมตรปะทะแรงลม3 องศาฟาเรนไฮต์มีลมกระสุนพร้อมรอมันออกจากบ้านพร้อมยิงที่นี่เมื่อไหร่จะออกจากบ้านวะแล้วมันเปิดประตู มันไปทางอื่นเอาพี่ มันอยู่ทางนี้อย่าเถียงกูดิมันเปิดประตูอยู่ กูเล่นเนี่ยกูรู้กูเห็นมันเดินในบ้านอ่ะสวยพี่สวย ถ้ากูปาระเบิดแม่งรู้แน่นอนอ่ะกูต้องดูแรงลมด้วยไอ้เหี้ยกระสุนปืนความชื้นอุณหภูมิกี่องศาฟาเรนไฮต์ต้องดูด้วยคือสโคปต้องปรับด้วยเนี่ย ครับ ยิงสุ่ม4 สุ่ม 6ก็ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย สวยพี่ User joined your channel. กูเจอแล้วอุ้ยกูเจอแต่กูไม่เข้าบ้านหลังนี้กูไปขวาดีกว่าวะแรงลมบอกให้ไปขวา สวยพี่สวย กูได้ยินเสียงสไนยิงตรงนี้
ฮ้ยกูเจอมาเล่นเอากูกูยิงโดนไปนัดหนึ่งสวยพี่สวยสวยครับพี่มารี สวยเหี้ยอะไรของมึงวะกูเดินมาเห็นมันวิ่งขึ้นไปข้างบนกูเห็นมันวิ่งขึ้นไปข้างบนตามแรงลมพัดมาทางซ้าย30 เมตรเข้าปะทะเล็งที่หัวล็อกเป้าแล้วเจอแล้วในบ้านแตก สวยพี่สวย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้าเมาส์ค้างเมาส์แหลกโอ้ยมันแหลกเหี้ยอะไรตอนนี้วะแม่งหมุนเองไอ้เหี้ยUser left your channel. โอ้โหสวรรค์กูเลยไอ้เหี้ยนี่แม่งโอ้โห ปืนอะไรพี่อะ มึงก็แหกตาดูดิโอ้โหแม่งลูกกิ้งเป็นไรวะลูกกิ้งเหมาอ่ะเฮ้ย 7K คูณ 8ผมว่าเวลาของพี่มาถึงแล้วเวลาที่พี่จะได้ชมผม ใครก็ว่างั้นนะ จะให้พี่ได้กับสไนอ่ะ กูบอกไว้เลยพลาดมาก หัวทุกเม็ด บอกเลยได้กูได้จับสไนแล้วโคตรพลาดอ่ะไอ้พวกเฮียนะแต่กูเล่นได้อยู่สไนอ่ะต้องดูแรงลงนึงตัวนึงขี่รถอยู่เฮ้ยกูแตกโอ้โหมันยิงมาจากฝั่งนั้นกูตัดอย่างนี้โอ้โหโอ้อย่าเล่นนะเจริญนะเกมเจริญนะโอ้โห อายุวันโนตุขังพลัง เจริญอ่ะเกมโอ้ไอ้เหี้ยเยอะแม่เล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ยมึงอะพูดเป็นหลังด้วยแหละไอ้เม่น ขอโทษครับพี่ ไอ้เหี้ยบอกว่ากูได้จับสไนกันอย่างนี้ไอ้เหี้ยเป็นไงอะบอกดิความผิดใคร จริงนะ บอกดิความผิดใคร ความผิดผมเองครับ ผมจะชดใช้ความผิดในการปากเป็นที่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โอเคไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกว่ากูจะได้สไนกว่ากูจะเดินติ๊กต็อกมาได้ยิงกันบาสุก้ากันเลยเนาะพวกมึงเนาะรอบเนี้ยกูไม่ได้ที่ 1เรียกกูลูกกะหรี่ได้เลยกูให้ด่ายันในเฟซเลยยัดไม่ขอสาบแช่งเลยถ้ากูไม่ได้ที่ 1เจอกู พี่ได้อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกพี่ได้อยู่แล้ว มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว ผมก็มั่นใจในตัวพี่ ผมมั่นใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเป็นลูกแคนพี่ละว่าพี่คือที่ 1ของวงการเกม ถ้าไม่ใช่ผมคงไม่มาอยู่แคนกับพี่หรอก
เหนื่อยนะบางทีเหนื่อยนั่นนี่เหนื่อยแล้วนะนี่คนดูก็น่าหีพอๆกันนะครับไม่ต้องเม้นด่าเพราะมึงทุกตัว1,000 กว่าคนนะควายโอ้โหลงกับกูทีเดียว3-4บ้างลงทีเดียวกู3-4บ้างกูไปบางนาก็ได้ที่หยุดตรงนี้หยุดตรงนี้หยุดตรงนี้ทำยังไงวะมันถึงจะโดดร่มเร็วๆไหนเฮีย ใช้โปรเดี๋ยวพี่ โอ้อย่าไปหาใช้เลยโปรไอ้เฮียฝีมือมันไม่มีไงเลยใช้ปัญญามีใช้แค่โปรไอ้เฮีย ใช่พี่พวกนี้มันขยะสังคม ใช้แต่โปร ไอ้มึงเงียบก่อนดิแตก แต่พี่สวย ขี้อ่ะแตก สวยพี่สวย เฮ้ยแตก สวยพี่สวย ไปอีกหนึ่งสไนไม่ค่อยอยากยิงสักเท่าไหร่ สวยพี่ กูบอกไว้เลยสไนกูไม่ค่อยอยากยิงสักเท่าไหร่หรอก ก็มันคืออาวุธคู่กายพี่อยู่แล้วเนี่ย ROE ผมก็เล่นได้ครับ แต่ผมไม่อยากเล่น ก็ผมสตรีม ROE ก่อนไงแล้วก็มา ROS ป่ะครับ คนดูเปล่า มันเวอร์มันเวอร์ เชื่อเมื่อกี้ชนะอยู่แล้วนะ เดี๋ยวได้เนียกูไอสัตว์ กลายไปพี่ เดี๋ยวนึงดูทิศทางลมก่อนอ่านทิศทางลมก่อนกี่องศาละตอนนี้อุณหภูมิ32 องศาฟาเรนไฮต์ เฮ้ย Channel switched. อ่านอยู่เมนแป๊บนึงนะ ครับ Sound resumed. เมนรอพี่นะมาแป๊บเดียว Sound muted. ดูอุณหภูมิก่อนครับความชื้นกระสุนยิงแรงลมผมต้องอยู่ที่ไหนต้องดูก่อนนะครับ User was moved to your channel. ฮัลโหลครับใครนะครับ อ๋อชื่อตั้มครับ อันนี้พี่มารีปะ ว่าไง อ้าวผมยังไม่ได้โปรอะไรพี่เลย ไอ้มีคนในแคนพูดมูฟมา อ่ะคนในแคน ใคร แคนคนไหน เอาOE เล่นปะเอาOE ปะ
ROE หรือ เออ ROS ROE เล่น ได้เป็นเหรอ พี่มารีทำไมผมถามพี่อย่างหนึ่งได้ไหม เออ ทำไมพี่ชอบใส่เสื้อเกี่ยวกับลิงวะไอ้เหี้ยนี่ลิงอีกเลยแหละเมื่อวานก็ลิงที่เป็นสีน้ำตาลอะรักลิงเหรอวะเราอะ เฮ้ยมึงพูดเฮียอะไรเนี่ย เราอะไร พี่คิดว่าหน้าพี่เหมือนลิงเหรอ ลิงแม่มึงไงควายห ลิ ล่ ง อ จักรักจริงๆเอ้ยจริงๆเหรอเขาบอกแม่มึงตายเหรอไอ้ตั้ม ไอ้เหี้ยเฟรมันบ้าพี่ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันประสาทแดก อ๋อ คนทั้งบ้านก็แบบเครียดเพราะบ้านคนเดียวรู้ป่ะ ใช่เหรอ อืม ไปนึง2 นาฬิกาปาขวายิงเพื่อหวังผล ขับรถมาแล้วครับ อุณหภูมิความชื้นอยู่ เฮ้ยเงียบก่อนดิ เฮ้ยเงียบก่อนดิ กูเลยจิ้นกับเสื้อมึงไอ้เหี้ย อ๋อเฮ้ยมึงพูดเฮียอะไรเนี่ย มึงให้เกียรติกูดิ ขอโทษครับไม่ได้ผมขอเล่นด้วยนะเอาอีอะ เตรียมเข้าปะทะ32 เมตร เตรียมเข้าปะทะอุณหภูมิความชื้นตอนนี้อยู่ที่-3 องศานะครับ ยิงเข้าที่14 นาฬิกาเพื่อหวังผลตอบแทน เอ้ยรถไม่ไปวะชิบหายเอ้ารถเอ้า เอ้า เอ้ยกูไม่ขับแล้วไอ้เหี้ยลีลาชิบหายฮู้เกือบแตกไอ้เหี้ยแม่งรถแม่งกระเซ็นมากล้องด้องชิบหาย มีคนบอกว่าถ้าพี่ได้ที่ 1เขาจะโดเนทให้พี่1,000อะ โอ้แล้วแต่แม่มันเถอะแป๊บนึงเถอะเอ้ารถไม่ไปล่ะครับ รอกูแตกก่อนหนอกูก็งงกับรถไปหมดแล้วไอ้เหี้ยแม่งหนีแบบหมาแม่มึงอะครับ ให้พ่อมึงอะหนี เฮ้ย งงอะดิสัตว์งงหวย ไม่ได้ขับรถโคตรเก่งคือว่านักแข่งแบบชีวิตจริงไอ้เหี้ย แตก สวย เดี๋ยวแป๊บนึงเล่เดี๋ยวรอดแตก สวยพี่สวย ฮึ่มไอ้เหี้ยมาดวลนะกูเว้ยโคตรคิดผิดอ่ะหันมาดวลนะกูเฉยเลยไอ้เหี้ยเจ้ากูสวยไม่ล่วงเลย32 นาฬิกาฟาเรนไฮต์ยิงเพื่อหวังผล แรงลมอุณหภูมิความชื้นติดลบ 4 องศา โอ้ยเราต้องอ่าน User joined your channel. พี่มารีได้สตรีมอยู่ปะ ตีมอยู่ครับว่าไง อ๋อครับไม่มีอะไรพี่ ที่เด็กเป็ดมาว่ะพี่ พี่มาดี ว่า User left your channel. รับหลังไอ้เด็กหยกอะมันชอบนินทาพี่เลย กูรู้ละมึงกับมันอ่ะ ใช่เหรอ เฮ้ยไปนึงกูเจอคน ผมรักพี่มาดีเหมือนพ่อ แตก เป็นพ่อคนที่ 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ผมก็รักกระลิงของพี่มารี User รัก joined your channel. รักแม่ของรักหมาของพี่มารีที่ชื่อว่าโยกัง รักเมียของพี่มารีที่ชื่อว่าเลมโบ รักรถของพี่มารีที่ยี่ห้ออะไรวะ อิซูซุ แล้วก็ เฮ้ยมึงเฮียรักพ่อรักแม่มึงเถอะตอนเนี้ยกูขับรถอยู่แตก ผมรักพี่มารีจริงๆนะครับ แตก พี่มารีรักผมบ้างไหม เอาเฮ้ยมึงไม่พูดอ่ะ แตกสวยครับพี่สวยพี่ ต้องให้บอกให้สอนตลอด พี่มารีเคยรักผมบ้างไหม ผมรักพี่ทุกอย่าง แม้กระทั่งเกงในผมก็ของพี่ไปซัก แม้กระทั่งตดที่พี่พ่นออกมาจากตูด ผมก็เก็บไปดมอยู่ทุกคืน แม้แต่เยี่ยวของพี่ผมก็นำเก็บไปกองใหม่เพื่อเอามากิน
User joined your channel. เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ใครวะ ไอ้เหี้ยภูมิพี่มารีไอ้เหี้ยภูมิแม่งครับ โอ้ไปทีเอ็กกูเลยเล่นอย่างงี้ไป พี่มารีให้ผมเลยดิ โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวผมจัดการให้ User left sound Oh. muted. Sound resumed. เป็นคุยเข้ามาด่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ยิงกับบานแม่งด้วยไอ้สัตว์ ใครด่าวะ ไอ้เหี้ยโอ้โห User joined your channel. ไอ้เหี้ยนี่เก็บรายละเอียดเลยนะไอ้สัตว์ มันด่าพี่ทีเอ็กแฮ ไอ้เหี้ยเจไอ้คิงไอ้เหี้ยตั้ม ไม่ใช่ไอ้เหี้ยภูมิ Hey, ต้องให้บูมไปด่าเฮ้ยไอ้บูมมึงเงียบก่อนดิทำไมมึงช็อตอ่ะ พี่หาย hey, wake up. พี่หาย ขับรถก่อนแป๊บนึง User joined your channel. ไอ้เนี่ยมันมาพี่ปนยศ ใครวะ เฮ้ยกูเอง User was moved to your channel. กูแกล้งมึงไงกูก็บอกมาดีแล้วแต่ โอ้โหไอ้เหี้ย ตั้มมึงด่า เออ ไอ้ตั้มมึงต่อยเดียววะเอาวะพี่แก้วพี่ตั้ม กูแรงล้มก่อนแป๊บนึง32 องศาฟาเรน เฮ้ย ไฮ กูเล่น ต์ ด้วยดิมาลี มาดิ เล่นด้วยได้ปะ เออ ขอโลก่อนนะ เออ เกมอะไรวะ เออ เอสอะ เฮ้ยกูแลกลิ้นกับมันก่อนแป๊บนึง เอาเอสจะรับเล่นปะเอากูลืมเปิดไหม โอ้โหสลับปืนมึงเรียกกว่านี้คือ ขอโทษครับพี่ โอ้แตกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งเมา แม้กระทั่งพี่มารีตายผมก็จะเอากระดูกที่ไปบำเพ็ญกุศล โอ้ไอ้เหี้ยลงไปใส่ก่อนเมาส์แม่งเสือกลวน User out of your channel. โอ้พอเว้ยพอไอ้เหี้ยวันนี้พอเฮ้ยไม่พอแล้วไม่ต้องแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย อ้าว Channel switched. User ขอเล่น joined ด้วย your ดิเพื่อน channel. มึงกว่าจะโหลดอีกนานไอ้เหี้ย โอ้กูโหลดแป๊บเดียวเน็ตกู200ทับ100 โอ้เย็ดแม่งเอ้ย เล่นด้วยได้ User ปะ was moved to your เอ channel. อรีบโหลดมาเร็วเกมนึง โอ้จบแล้วเกมเดียว พรุ่งนี้โหลดมาพรุ่งนี้นะวันนี้พักก่อนไอ้เหี้ยหัวร้อนเลย ไปคุยกันเด็ก ว่าไงเพื่อนปิดสตรีมไหมอ่ะ ปิดแล้ววันดีครับ1,300